ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วได้รับความรู้จากคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อ YouTube จะได้ดันฟีดให้สาวน้ำมนต์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะเรามาตอนที่ดอกเบญจมาศ EP ที่2เลยนะคะหลังจากที่เราได้ถักดอกแรกเสร็จสมบูรณ์ทั้ง4มุมลักษณะนี้แล้วนะคะดอกแรกนี้ให้เราถักเต็มเหมือนต่อดอกทุกอย่างเลยนะคะต่อไปเราจะสาธิตการถักดอกที่2เอามาเชื่อมกับดอกแรกนะคะวิธีถักก็ตั้งแต่ต้นคลิปของคลิปที่1นะคะให้ไปดูสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะให้เข้าไปดูวิธีถักตั้งแต่โซ่แรกใน EP นี้เราจะสาธิตการเชื่อมดอกต่อไปนะคะในดอกที่2นี้ให้เราถักออกมา1 2 3มุมนะคะ3มุมที่3นี้ถึงตรงจุดที่3ตรงนี้นะคะเพราะว่าในการเชื่อมเราจะใช้ให้ดูลักษณะนี้นะคะตรงมุมเราจะใช้แค่2ติ่งซ้ายขวาแล้วก็ตรงช่วงนี้นะคะให้ดูประมาณนี้ให้จับตรงช่วงมุมหัวรวบตรงนี้นะคะเนี่ยมันจะมี4ตุ่มเราจะใช้ตุ่มที่2กับที่3นะคะตรงมุมเอามือจับตรงนี้ไว้นะคะตรงจุดรวบตรงนี้เราจะได้ลักษณะนี้มันจะได้ไม่งงนะคะค่อยๆดูค่ะตรงจุดมุมมันมี5ตุ่มเราจะใช้แค่2ตุ่มซ้ายขวาในการเชื่อมนะคะดอกที่2หลังจากที่เราได้ถักออกมา3มุมที่3นี้ถึงติ่งที่3ใช่ไหมอย่างที่บอกเราจะใช้2จุดนะคะพอได้3จุดแล้วเราก็ถัก x ลงไปครั้งที่1ครั้งที่2จะต้องถักตุ่มใช่ไหมคะเราก็ถักแค่โซ่1นะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเชื่อมดูให้ถูกนะคะเราจะไม่เชื่อมตุ่มตรงกลางเราจะใช้แค่2ตุ่มซ้ายขวาฉะนั้นตุ่มนี้ก็ต้องตรงกับจุดนี้นะคะจับงานขึ้นมาแทงเข็มเข้าไปในตุ่มที่2ฝั่งนี้นะคะแล้วก็ให้ x ค่ะ x นี้ก็แทนโซ่1เสร็จแล้วก็ถักอีก1โซ่แล้วค่อยเอามา c ดึงผ่านกับ x ของดอกที่เรากำลังถักดึงผ่านนี่ค่ะก็เทียบเท่าโซ่3แล้วนะต่อไปตุ่มที่5เราก็จะไปเชื่อมกับตุ่มนี้นะคะเราก็จะ x ลงไปครั้งที่1ครั้งที่2ถักโซ่1แล้วก็เอาไปปักกับดอกที่1นะคะ x นี่ก็แทนโซ่1นะคะบวกโซ่1ทั้งหมดก็จะเป็นโซ่3แล้วก็ c ดึงผ่านกับดอกที่เรากำลังถักนี่ค่ะแล้วก็จบด้วย x 1ตัวตรงมุมจะเชื่อมลักษณะนี้นะคะเชื่อม2ตุ่มต่อไปเราก็จะถักตุ่มลักษณะนี้นะคะของฝั่งนี้คือปิดมุมนั่นเองค่ะโซ่2ก่อนแล้วก็ให้พันเข็มเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปแล้วก็ถักตุ่มโดยโซ่3ปกติค่ะโซ่2แล้วก็ถักหลักรวบระหว่างกีบ F เว้น1หลักปักลงหลักถัดไปปลดค้างไว้พันเข็มข้ามมากีบนี้นะคะปักลงดึงผ่านรวบพร้อมกันนี่ค่ะรวบตรงจุดกีบต่อไปตรงนี้นะคะเราก็จะเชื่อมแค่2ตุ่มตรงกลางเราก็จะถักออกมาก่อน1ตุ่มเต็มโซ่2ก่อนค่ะเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปทำตุ่มโซ่2พอหลักที่2ที่3เอาไปเชื่อมนะคะเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปหลักนี้จะเอาไปเชื่อมเราก็ถักโซ่1อย่าลืมนะเว้น1ฝั่งนี้เราถัก1ตุ่มปักหลักที่2กับหลักที่3นะคะ x โซ่1หมุนงานเอามาเชื่อมกับดอกที่เรากำลังถัก c ดึงผ่านโซ่2ถักเหมือนเดิมค่ะเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปโซ่1เชื่อมในหลักที่3โซ่1 c ดึงผ่าน1 2โซ่2แล้วก็ถักหลักที่4ปกติพร้อมตุ่ม 4ดึงผ่าน
จบด้วยโซ่2ระหว่างกลีบนะคะเราก็ปักเว้น1หลักลงไปปลดค้างไว้พันเข็มข้ามมากลีบนี้เลยปักลงไปดึงผ่านนี่นะคะ2ติ่งตรงมุมแล้วก็2ติ่งตรงมี4หลักตรงนี้นะคะเว้นซ้ายขวาเห็นไหมคะต่อไปตรงมุมเราก็จะถักลักษณะเดิมถักออกมา1จุดตรงนี้ก่อนโซ่2 1 2ถักโซ่3ทำตุ่มโซ่2แล้วก็2หลักก่อนนะคะลงไปหลักที่1โซ่2หลักที่2แล้วก็ถักขึ้นมุมด้วยโซ่12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ปลดเข็มค่ะแทงลงในช่องนี้นะคะดึงไหมผ่านโซ่1จะเอาไปเชื่อมนะคะตุ่มนี้กับตุ่มนี้ x ครั้งที่1ลงไป x ครั้งที่2ปกติจะเป็นตุ่มเราก็ถักแค่โซ่1พลิกงานตรงมุมนะคะจุดนี้ x โซ่1หมุนงานค่อยๆดูค่ะจุดที่2 x 1 x 2ใน x ที่2นี่โซ่1เอาไปเชื่อม x โซ่1ดึงผ่านกับดอกที่เรากำลังถักดึงผ่าน2เส้นเสร็จแล้วจุดตรงกลาง x 1 x 2เราก็ถักตุ่มปกติด้วยโซ่3แล้วก็ถักอีก2ตุ่มที่เหลือลงฝั่งนี้นะคะ x 1 x 2ตุ่มที่4โซ่3ดึงผ่านตุ่มที่5ค่ะ x 1 x 2 1 2 3ทำตุ่มด้วยโซ่3เหมือนเดิมจบด้วย x 1ตัวมาถึงฝั่งนี้เราก็ถักให้เสร็จนะคะโซ่2 f เว้น1หลักปักลงหลักถัดไปพร้อมตุ่มโซ่2แล้วก็เว้น1หลัก f ลงไปปลดค้างไว้แล้วก็รวบระหว่างกลีบพันเข็มเลยค่ะนี่นะคะแล้วก็ถัก f 4หลักพร้อมตุ่ม1 2เว้น1หลักปักลงหลักถัดไปตุ่มที่1โซ่2 f ตุ่มที่2โซ่2 f ตุ่มที่3โซ่2 f ตุ่มที่4ได้ครบ4ตุ่มโซ่2แล้วก็จบด้วย f ลงไปปลดค้างไว้ค่ะแล้วก็ไปเชื่อมกับโซ่3ที่เราขึ้นงานตรงนี้ก็จะเหลือโซ่2นะคะดึงผ่านล็อก1ครั้งตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะให้ดูงานนะคะนี่ค่ะงานที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะให้เพื่อนๆสังเกตเราจะใช้ตรงมุมเนี่ยแค่จุดที่1ที่2ฝั่งนี้ก็จุดที่4ที่5เห็นไหมคะเราจะไม่ถักตุ่มตรงกลางไม่ถักตุ่มตรงกลางพอมาตรงกลางที่ว่ามี4ตุ่มตรงนี้นะคะหรือตรงโค้งๆตรงนี้เราจะใช้แค่จุดที่2ที่3นะคะจุดตรงกลางริมซ้ายขวาเราจะไม่ใช้แล้วก็มุมเราจะใช้แค่2ตุ่มอย่างที่บอกดอกต่อๆไปเราก็จะใช้แค่2ตุ่มตรงนี้ตุ่มตรงกลางก็จะไม่ใช้เราจะสาธิตการเชื่อมให้ดูอีก1ครั้งค่ะดอกที่3นะคะเราก็ถักเหมือนดอกที่2เลยก็คือถักออกมาทั้งหมด3มุมที่3นี้เราได้3ติ่งแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเอาติ่งที่4ไปเชื่อมกับจุดนี้นะคะ1 2ตรงนี้ข้างๆนะ
เสร็จแล้วก็ตรงช่วงนี้ค่ะเว้น1 ตุ่มเชื่อมเข้าไปจุดที่2ที่3เว้นซ้ายขวานะคะแล้วก็มุมนี้เราก็จะเชื่อมกับตุ่มนี้ค่ะ2 ตุ่มนี้นะคะถักเหมือนกันกับเมื่อกี้เลยค่ะอันนี้เราได้3 ตุ่มตุ่มที่4จะเอาไปเชื่อมก็ถักโซ่1ค่ะแล้วก็หยิบจุดที่เราบอกเมื่อกี้นะคะ2 จุดนี้เอาจุดนี้ก่อนปักเข้าไปตรงกลางเราจะใช้วิธีถัก X นะคะเพราะว่า X นี่ใช้แทนโซ่1แล้วก็โซ่1แล้วค่อยหมุนงานค่ะหมุนงานแล้วมาดึงผ่านกับ X ตัวเมื่อกี้นี้แล้วก็ตุ่มสุดท้าย X ครั้งที่2โซ่1แล้วก็เอาไปเชื่อมกับตุ่มสุดท้ายฝั่งนี้ X โซ่1แล้วค่อยหมุนมาถักดอกที่เรากำลังถักดึงผ่านจบมุมนี้ด้วย X ลงไปทีนี้ก็ลงมาฝั่งนี้ก็ถัก1 ตุ่มที่เหลือแล้วก็จุดรวบตรงระหว่างกีบโซ่2ก่อนแล้วก็ให้พันเข็มเว้น1 หลักปักลงหลักถัดไปทำตุ่มด้วยโซ่3ปกติโซ่2แล้วก็ถักจุดรวบพันเข็มเว้น1 หลักปักลงหลักถัดไปปลด2ค้างไว้พันเข็มแล้วก็ข้ามไปกีบถัดไปเลยนะคะรวบจุดรวบนะคะทีนี้เราก็เริ่มถัก4 ตุ่มตรงนี้โซ่2ก่อนแล้วก็ถักF ลงไปหลักเว้นหลักตรงริมก็ถักโซ่3ถักตุ่มปกติ1 หลักก่อนโซ่2แล้วค่อยเอาหลักที่2ที่3ไปเชื่อมเว้น1 หลักปักลงหลักถัดไปจะเอาไปเชื่อมก็โซ่1ค่ะเสร็จแล้วก็หมุนงานพอมาด้านนี้เราก็อย่าลืมเว้น1 ตุ่มปักลงหลักที่2 X โซ่1แล้วก็มาดึงผ่านกับ F ตัวเมื่อกี้โซ่2หลักถัดไปค่ะพันเข็มเว้น1 หลักปักลงหลักถัดไปจะเอาไปเชื่อมโซ่1พลิกงานปักลงไปในหลักถัดไป X โซ่1ดึงผ่านกับ F หลักเมื่อกี้แล้วก็โซ่2แล้วก็ถักตุ่มริมแบบนี้นะคะเว้น1 หลักปักลงหลักถัดไป1 2 3นี่ค่ะแล้วก็โซ่2พันเข็มถักจุดรวบระหว่างกีบเว้น1 หลักปักลงหลักถัดไปปลดค้างไว้ข้ามถักมุมสุดท้ายโซ่2 F ลงไป1 ครั้งถักตุ่มด้วยโซ่3ดึงผ่านโซ่2แล้วก็ F 2 หลักนะคะ F ครั้งที่1โซ่2 F ครั้งที่2นี้เราจะถักโซ่12 6 7 8 9 10 11 12ปลดเข็มแทงลงช่องนี้ดึงไหมผ่านโซ่1แล้วก็ให้ถัก X ครั้งที่1เราจะเอาไปเชื่อมนะคะจุดนี้กับจุดนี้โซ่1จับมุมให้ถูกนะไม่ใช่ติ่งนี้นะติ่งนี้โซ่1แล้วก็ดึงผ่านจุดที่2 X 1 ครั้ง2 ครั้งโซ่1 X ลงไปโซ่1แล้วก็มาดึงผ่านด้านหน้าแล้วก็ถักตุ่มที่3ที่4ที่5 1 2 X ครั้งที่2นี่ถักตุ่มด้วยโซ่3นี่ค่ะตุ่มที่3ตุ่มที่4
ตุ่มที่5แล้วก็จบมุมด้วย x ลงไปบางครั้งตรงนี้มันจะเหลือเยอะๆเราก็ใช้มือเกี่ยนี่ค่ะเกี่ยงานตรงนี้เราจะได้ไม่ว่างเยอะนี่นะคะเสร็จแล้วก็โซ่2แล้วก็ลงฝั่งนี้เหมือนกันกับตัวนี้ก็คือ F ลงไปนะคะหลักเว้นหลักเหมือนเดิมพร้อมตุ่มโซ่2ถักจุดรวบ F ลงไปปลดค้างไว้แล้วก็ข้ามไปกลีบนี้เลยค่ะโซ่2แล้วก็ถัก F 4หลักพร้อมตุ่มลงในช่องนี้F พร้อมตุ่มครั้งที่1โซ่2 F พร้อมตุ่มครั้งที่2โซ่2 F พร้อมตุ่มครั้งที่3โซ่2 F พร้อมตุ่มครั้งที่4โซ่2แล้วก็จุดรวบนะคะ F ลงไปปลดแล้วก็ไปซีดึงผ่านกับโซ่3ล็อก1ครั้งตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยดอกแรกเราก็ติดมาร์กไว้จะได้ไม่ลืมนี่นะคะเราก็ได้ถักเป็นจำนวน3ดอกเสร็จเรียบร้อยต่อไปดอกที่4ที่5จนเท่ารอบอกของเพื่อนๆก็ให้ถักเหมือนกันกับดอกที่2ที่3ก็คือถักออกมา2มุมเต็มพอมุมที่3นี่ให้ถักถึงจุดที่3แล้วเอาจุดที่4ที่5มาเชื่อมพอมาถึงตรงนี้ก็เว้นจุดนี้นะคะใช้จุดที่2ที่3เชื่อมเว้นริมซ้ายขวาแล้วก็จุดสุดท้ายตรงมุมที่4เราก็เชื่อมจุดนี้กับจุดนี้ค่ะถักไปเรื่อยๆจนเท่ารอบอกของเพื่อนๆนะคะอย่างที่บอกถ้าตามแบบเราจะถัก10ดอกนะคะเราจะถักไปจนถึง9ดอกพอดอกที่10เราจะเอามาเชื่อมกับดอกแรกเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตอนเราได้9ดอกแล้วค่ะเราก็ได้ถักต่อกันยาวมาเป็นจำนวน9ดอกแล้วนะคะต่อไปดอกที่10ค่ะจะเป็นดอกสุดท้ายเราจะทำการเชื่อมดอกที่10เข้ากับดอกที่9แล้วก็ดอกที่1นั่นเองนะคะเพื่อเป็นวงกลมก่อนอื่นวางงานด้านถูกค่ะวางงานด้านถูกแบบนี้ลักษณะนี้นะคะให้ทบครึ่งแบบนี้อันนี้คือดอกที่9อันนี้ดอกที่1ที่เรามาร์กไว้สีแดงนะคะเราจะเอาดอกที่10ไปเชื่อมนะคะเราถักออกมามุมแรกเนี่ยเราจะได้3ตุ่มตรงนี้นะคะพอตุ่มที่4เราจะเอาไปเชื่อมเราถักโซ่1ค่ะไปเชื่อมกับจุดนี้ของดอกที่9นะคะ1 2 3เราจะเชื่อมจุดที่4ที่5ตรงนี้นะคะเราถักโซ่1ดอกนี้เสร็จแล้วก็ไป x กับจุดที่เรากำหนดโซ่1ดึงผ่านกับดอกที่เรากำลังถัก x 1 x 2แล้วก็อีก1ตุ่มค่ะโซ่1เราไปเชื่อม x โซ่1วิธีเชื่อมก็ปกติเลยนะคะเพียงแค่มันเชื่อมทั้ง4มุมเลยดึงผ่านจบด้วย x โซ่2แล้วก็ลงฝั่งนี้พันเข็มเว้น1หลักปัก f ลงหลักถัดไปโซ่3ทำตุ่มโซ่2แล้วก็ทำจุดรวบเว้น1หลักปลด2ค้างไว้พันเข็มแล้วก็ข้ามไปช่องถัดไปเลยนะคะปลด2เหลือ3ห่วงรวบแล้วก็จุด4ตุ่มตรงนี้เราก็ถักออกมา1ตุ่มเต็มแล้วก็เอาจุดที่2ที่3ไปเชื่อมโซ่2เว้น1หลัก F ลงหลักถัดไปถักพร้อมตุ่มนะคะด้วยโซ่3ดึงผ่านหลักนี้เราถักตุ่มออกมาแล้วก็เอาหลักถัดไปโซ่1เอาไปเชื่อมด้านนี้เราก็ต้องเว้น1ตุ่มด้วยเช่นกัน
x ลงไปโซ่1ดึงผ่านกับดอกที่เรากำลังถัก1 2ตุ่มถัดไปเอาไปเชื่อมโซ่1 1 2แล้วก็ถักตุ่มออกมา1 2 3โซ่2ถักตัวรวบเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปปลด2ครั้งแล้วก็ข้ามไปช่องถัดไปปลด2รวบหมดเราก็เริ่มเชื่อมจุดที่2เราจะถักให้ดูอีก1ครั้งนะคะโซ่2เว้น1หลักปักลงหลักถัดไปถักตุ่มออกมาโซ่2ครั้งที่1โซ่2ครั้งที่2พอได้2ครั้งก็เริ่มขึ้นมุมด้วยโซ่12 4 5 6 7 8 9 10 11 12ปลดเข็มดึงผ่านในช่องนี้โซ่1 x 1ครั้งพอ x ครั้งที่2เราจะเอาไปเชื่อมกับจุดนี้นะคะจุดในมุมนี้โซ่1ในมุมมันมี5ตุ่มเราก็จะใช้ตุ่มที่1ที่2ของฝั่งนี้นะคะ x ลงไปเชื่อมให้ถูกจุดนะถ้าไม่ถูกจุดงานเราก็จะผิดพลาดดูดีๆค่ะ1 2เอาไปเชื่อมอีก1ครั้ง x ลงไปโซน1ดึงผ่านได้2จุดเราก็ถักจุดที่3ออกมาจุดที่4จุดที่5 1 2โซ่3จุดที่3 1 2จุดที่4หรือตุ่มที่4 1 2 1 2 3จุดที่5จบด้วย x ลงไป1ครั้งเราก็ได้ครบ5จุดแล้วนะคะตรงนี้ลงมาฝั่งนี้เราก็ถักปกติก็คือถักตุ่มแล้วก็รวบแล้วก็พร้อมตุ่ม4ครั้งรวบแล้วก็ขึ้นมุมที่3 1 2ลงฝั่งนี้นะคะเว้น1หลักเสมอแล้วก็ปักลงหลักถัดไป1 2 3 1 2จุดรวบปลด2ครั้งแล้วก็ข้ามมาช่องถัดไปปลด2รวบแล้วก็ถักพร้อมตุ่ม4ครั้งโซ่2ครั้งที่1พร้อมตุ่มโซ่2ครั้งที่2พร้อมตุ่มโซ่2ครั้งที่3พร้อมตุ่มโซ่2ครั้งที่4พร้อมตุ่มโซ่2แล้วก็ถักจุดรวบเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปปลด2ครั้งข้ามมาฝั่งนี้รวบเสร็จแล้วก็เริ่มถักมุมค่ะโซ่2พร้อมตุ่มโซ่2ครั้งที่1โซ่2ครั้งที่2แล้วก็เริ่มถักมุมโซ่12ปลดเข็มดึงผ่านในช่องนี้โซ่1ทีนี้นะคะเราก็จะเอามาเชื่อมกับมุมนี้ก็คือจุดนี้กับจุดนี้ค่ะฉะนั้นเราต้องถักออกมา3ตุ่มx 1 x 2โซ่3ตุ่มที่1 x 1 x 2โซ่3ตุ่มที่2 x 1 x 2ตุ่มที่3 x 1 x 2พอตุ่มที่4เราก็จะไปเชื่อมนะคะโซ่1แล้วก็
ไปจับจุดที่กำหนดไว้ให้ถูกต้อง1 2 3ปักลงตุ่มที่4 x ลงไปโซน1ดึงผ่าน1 2โซน1ตุ่มที่5 x ลงไปโซน1เอามือหยิบฝั่งนี้ไว้นะคะเนี่ยหนีบไว้งานเราจะได้ไม่บิดแล้วก็ถักง่ายด้วยค่ะจบด้วย x โซ่2 f พร้อมตุ่มโซ่2 f ลงไปปลด2รวบมาฝั่งนี้เลยนี่ค่ะทีนี้ก็ถักเชื่อมจุดนี้นะคะจุดที่2ที่3 1 2เว้น1หลักปักลงหลักถัดไปถักออกมาพร้อมตุ่ม1ครั้งก่อนโซ่2แล้วค่อยเอาจุดที่2นี้ไปเชื่อมโซ่1ฝั่งนี้ก็ต้องเว้น1หลักปักลงตุ่มถัดไป1 2หลักถัดไปก็ไปเชื่อมโดยโซ่1ปัก x ลงหลักถัดไปโซ่1ดึงผ่านโซ่2แล้วก็ถักตุ่มออกมาปกติ1 2ปักลงไปโซ่3ทำตุ่มโซ่2แล้วก็ถักจุดรวบปลดค้างไว้ข้ามมาฝั่งนี้เลยรวบแล้วก็เริ่มถักมุมที่4 1 2ถักออกมาf พร้อมตุ่ม1ครั้งโซ่2 f ครั้งที่1โซ่2 f ครั้งที่2พอได้ f 2ครั้งแบบนี้ถักโซ่12 5 6 7 8 9 10 11 12ปลดเข็มดึงผ่านโซ่1ทีนี้เราก็จะเอาไปเชื่อมกับจุดที่4ที่5ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้จะเป็นจุดที่1ที่2นั่นเอง x ครั้งที่1 x ครั้งที่2โซ่1จะเอาไปเชื่อมค่ะดูแค่ตรงตุ่มที่มี5ตุ่มนะคะก็เอาไปเชื่อมจุดนี้ x ลงไปโซ่1จุดที่1จุดที่2โซ่1เอาไปเชื่อมโซ่1ดึงผ่านเชื่อมครบ2จุดเราก็ถัก3จุดที่เหลือลงฝั่งนี้นะคะ1 2โซ่3ทำจุดที่3 x 1 x 2โซ่3จุดที่4 x 1 x 2โซ่3จุดที่5จบด้วย x ลงไป1ครั้งได้ครบ5จุดก็ลงฝั่งนี้ค่ะโซ่2 f พร้อมตุ่ม1 2 3ดึงผ่านโซ่2จุดรวบค่ะปลดค้างไว้ข้ามมาช่องสุดท้ายปลดรวบโซ่2 f พร้อมตุ่มครั้งที่1โซ่2 f พร้อมตุ่มครั้งที่2โซ่2 f พร้อมตุ่มครั้งที่3โซ่2 f พร้อมตุ่มครั้งที่4ได้ครบ4ตุ่มก็จบด้วยโซ่2แล้วก็ถัก f ลงไปในจุดรวบดึงขึ้นมาปลด2ค้างไว้แล้วก็ไป4ดึงผ่านกับโซ่3ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่2ล็อก1ครั้งเดี๋ยวมาดูงานนะคะตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อย
เราก็ได้ถักดอกรอบตัวทั้งหมดหลัง5 ดอกหน้า5 ดอกนะคะทั้งหมดเป็น10 ดอกรอบตัวค่ะตรงนี้100 ต่อดอกที่10นะคะเชื่อมดอกที่1กับดอกที่9เข้าด้วยกันนี่ค่ะงานยังไม่ได้รีดนะคะให้เราวางงานประกบกันดอกตรงดอกลักษณะนี้ค่ะรอบอกอย่างที่บอกเราจะถักเสื้อใส่เองนะคะก็คือ38ค่ะอันนี้ยังไม่ได้รีดนะคะวางลงครึ่งหนึ่ง38ก็คือ19ค่ะอันนี้มันได้18ครึ่งถ้าเรารีดผ้ามันก็จะยืดเลยนะคะเห็นไหมคะนี่ใส่ได้ถึง40เลยตรงนี้เพื่อนๆกะเอาตามขนาดของเพื่อนๆเลยนะคะจะเป็น10 ดอกตามแบบหรือ8 ดอกก็จะเล็กลงมาหน่อยนะคะหรือจะเป็น6 ดอกมันก็เล็กนะคะไซส์สำหรับเด็กหรือใครต้องการใหญ่กว่านี้ก็เป็น12 ดอก14 ดอกก็ได้นะคะขอให้มันเป็นเลขคี่ค่ะงานเราจะได้แบ่งลงตัวอันนี้10 ดอกก็หน้า5 ดอกหลัง5 ดอกนะคะเป็น10 ดอกสำหรับคลิปนี้เพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ